And this morning my hot topic is going to be servant leadership. และในเช้าวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือหัวข้อของการเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ And I'm committed to give you a seminar that will hopefully influence you both in your family, your church, and in your business. ซึ่งเนื้อหานะครับที่นำเสนอพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับก็คือเพื่อที่ท่านจะสามารถเป็นผู้นำในองค์กรเป็นสามีเป็นผู้นำในครอบครัวและเป็นผู้นำในคริสตจักรที่ดีได้ Now typically when we talk about leadership and we talk about business, we don't look at the Bible. จริงๆแล้วเมื่อเราพูดถึงการเป็นผู้นำและผู้นำองค์กรหรือผู้นำธุรกิจเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเปิดพระคัมภีร์ดูกันเท่าไหร่ But this morning I want to suggest to you that Jesus Christ is the greatest servant leader ever. แต่ว่าในเช้าวันนี้อยากจะนำเสนอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในฐานะที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา We have so much to learn from Jesus on leadership. มีบทเรียนหลายอย่างเกี่ยวกับการเป็นผู้นำซึ่งเราสามารถเรียนรู้จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ Now people say, well, he had 12 disciples, one turned out very bad, and you know the church didn't start till after he left, so why would we learn from Jesus on leadership? บางคนก็บอกว่าพระองค์เป็นผู้นำของคนเพียงแค่12คนแล้วคนหนึ่งก็ลงเอยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็คริสตจักรก็ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยที่พระองค์อยู่จนกระทั่งพระองค์จากไปแล้วนะครับแล้วมีอะไรที่เราต้องมาเรียนจากพระเยซู And it's a very valid question. อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง A very famous business author in America by the name of Jim Collins. มีนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับชื่อจิม He wrote a book called Good to Great. Good to Great. หนังสือของเขานะครับที่เขาเขียนเล่มหนึ่งชื่อว่ามีความดีพร้อมที่จะยิ่งใหญ่ And his book was all about how do you take your company from good to something very, very great. โอเคหัวข้อนะครับบอกว่าหัวข้อหนังสือของเขานั้นก็คือวิธีการนำองค์กรนำบริษัทจากบริษัทที่ดีกลายเป็นบริษัทที่ดีเยี่ยมหรือว่ายิ่งใหญ่ Him and his team studied many companies and they discovered that some companies were able to last for a long time and have very good results. เขากับทีมของเขาเนี่ยนะครับได้ทำการศึกษาค้นคว้าการดำเนินการของบริษัทหลายแห่งในอเมริกานะครับแล้วก็พบว่าบางบริษัทเนี่ยสามารถที่จะยั่งยืนทำผลผลิตได้ยั่งยืนนานมาก And he discovered that these companies were led by leaders who had two things. เขาก็พบว่าบริษัทที่มีลักษณะที่ประสบความสำเร็จและยั่งยืนเช่นนี้นะครับจะมีผู้นำที่มีคุณลักษณะ2อย่าง First, they were very focused. อันหนึ่งก็คือต้องเป็นผู้นำที่มีโฟกัสที่แน่วแน่หรือว่ามีมุมมองนะครับมองบางสิ่งบางอย่างแบบแน่วแน่ไม่สเปะสปะThey were resolved in their will to do great things. เขาตั้งใจนะครับมุ่งมั่นที่จะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ But the second thing that was interesting about these leaders แล้วก็ลักษณะอย่างที่สองที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับผู้นำองค์กรเหล่านี้ก็คือว่า is that they had a high level of humility. เขาเป็นคนที่มีความถ่อมใจอย่างสูงยิ่ง They were leaders who were very focused but also very humble. เขาเป็นผู้นำที่มีโฟกัสแน่วแน่แต่ขณะเดียวกันก็เป็นผู้นำที่มีความถ่อมใจอย่างยิ่ง Now when I study the life of Jesus, แล้วนั้นเมื่อผมศึกษาดูชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า I see one who is so focused. เราเห็นบุคคลนะครับมหาบุรุษที่มีความโฟกัสหรือแน่วแน่ในเป้าหมายของพระองค์ He wants to go to the cross and nothing will take him off that course. พระองค์มุ่งหมายที่จะเดินไปสู่ไม้กางเขนและไม่มีสิ่งใดที่จะขัดขวางหรือว่าชักนำพระองค์ให้ออกจากเส้นทางนั้นได้ And I see one who is God but comes as a little baby. แล้วก็เรามองเห็นลักษณะอีกอันหนึ่งก็คือพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าแต่ยอมถ่อมพระองค์ลงมาเป็นเด็กทารกตัวเล็กๆ And he is one who serves his people. และพระองค์เป็นคนที่คอยปฏิบัติรับใช้สาวกของพระองค์ He has no position, no title. พระองค์ไม่มีตำแหน่งไม่มีสถานะทางสังคมใดๆ Now most people in leadership they rely on their title, on their position. They are CEO, they are manager, they are boss. ผู้นำองค์กรหลายคนนะครับจำเป็นจะต้องมีตำแหน่งติดตัวนะครับอาจจะเป็นประธานอาจจะเป็น CEO อาจจะเป็นเจ้านายผู้จัดการเขาอาศัยตำแหน่งเหล่านั้นในการทำงานของเขา But Jesus had an authority that went way beyond his title and position. แต่พระเยซูกลับมีสิทธิอำนาจซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าตำแหน่งต่างๆของผู้นำองค์กรเหล่านั้น How do you gain that authority?
สิทธิอำนาจเช่นนั้นมาจากที่ไหน We want to answer that question today. เราจะตอบคำถามสำหรับคำถามข้อนี้นะครับในวันนี้ And before we go any further, ก่อนที่จะพูดต่อไป if you lived 2,000 years ago, ถ้าหากเรามีชีวิตอยู่ในยุค 2,000 ปีก่อน and if you were a gambling person, สมมุติว่าเราเป็นนักพนันก็แล้วกัน and you were told there is this man from Nazareth, a lowly carpenter, and has fishermen following him, เราก็บอกว่าระหว่างสองฝ่ายมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างไม้จากหมู่บ้านนาซาเรตแล้วก็มีชาวประมงสัก12 คนเป็นสาวกของพระองค์ and there is this mighty empire with a great army ruled by an emperor. แล้วเทียบกับมหาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะครับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งปกครองอาณาจักรยิ่งใหญ่ของพระองค์ If you lived 2,000 years ago, who would you have put your money on to succeed? ถ้าหากเราอยู่ในยุค 2,000 ปีก่อนแล้วเราต้องแทงนะครับต้องพนันว่าสองฝ่ายนี้ใครจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่ากันเราจะแทงข้างใคร We would not have chosen Jesus of Nazareth. ถ้าเป็นเราอยู่สมัยนั้นเราคงไม่เลือกข้างพระเยซูแน่นอน But in Canada and the USA where I come from, แต่ว่าในแคนาดาในอเมริกานะครับซึ่งผมจากมานั้น today we name our children Peter, James, John, Mary, Martha. เดี๋ยวนี้เราตั้งชื่อลูกๆของเราว่าปีเตอร์บ้างนะครับเจมส์บ้างจอห์นบ้างนะครับมารีมาธา And do you know what we name our dogs? แล้วสัตว์เลี้ยงนะครับหมาของเราที่บ้านเราตั้งชื่อว่ายังไงรู้ไหม Nero. เนโรนะครับ So I think it is very clear to see from history that Jesus of Nazareth had a tremendous impact in terms of leadership. แต่ว่าเราสามารถเห็นได้ชัดนะครับจากประวัติศาสตร์ซึ่งบอกให้เรารู้ว่าพระเยซูชาวนาซาเรตผู้นี้ทรงอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงจริงๆในประวัติศาสตร์โลก We are part of the largest organization in the world today. เรากำลังเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ใหญ่ระดับโลกในทุกวันนี้ So let's take a look at our material. ให้เราดูเนื้อหาของคำสอนของเราด้วยกัน And I would like to first take a look at what we are aiming for in this encounter. อยากจะให้เราตอนแรกเนี่ยอยากจะให้เราดูเป้าหมายของบทเรียนของเรานะครับเป้าหมายของการสัมมนาของเราว่าเรากำลังมุ่งไปที่ใด We want to discuss practical life issues that you are facing every day. เราอยากจะอภิปรายการพูดถึงประเด็นที่ชีวิตของเรากำลังเผชิญอยู่ในแต่ละวัน We want to help you make some new discoveries about how to lead as a servant leader. เราอยากจะช่วยพวกเรานะครับพี่น้องทุกคนให้ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำแบบที่สามารถปฏิบัติรับใช้คนอื่น So before we jump into our content, before we look at your notes, แล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับก่อนที่จะดูตามบทเรียนนี้ I want to talk about some tips on how to make this the best experience for you ever. อยากจะให้ข้อแนะนำบางอย่างนะครับว่าเพื่อให้ประสบการณ์เพื่อให้การเรียนรู้ในวันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา Some steps to success. เป็นขั้นตอนที่จะนำเราไปสู่ชีวิตแห่งความสำเร็จ I want you to take notes. นั่นก็คือขอให้ทุกคนจดบันทึกตามไปด้วย Research shows that within 3 hours of today's session, you will forget about 50% of what you have heard. งานวิจัยบอกว่าใครที่นั่งฟังเฉยๆเนี่ยนะครับผ่านไป3 ชั่วโมงแล้วความจำของเราจะเหลือเพียงแค่ 50% Within 24 hours, you will forget another 50%. แล้วก็ภายใน24 ชั่วโมงเราจะลืมทุกอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมา That means that your time here today is a complete waste of your time. เท่ากับว่าการที่ท่านมานั่งเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงตลอดทั้งวันเนี่ยกลายเป็นเวลาที่สูญเปล่าไปอย่างสิ้นเชิง But if you take notes, แต่ถ้าเราจดบันทึกไว้ it will help you remember. จะช่วยให้เราในการจดจำ For those of you that are teachers here today, you are saying yes. สำหรับคนที่เป็นครูอาจารย์นะครับก็จะบอกว่าเห็นด้วยนะครับ yes So don't just think it, also put it in ink. ดังนั้นอย่าแค่คิดนะครับแต่ว่าให้เอาน้ำหมึกบันทึกไว้ด้วยในความทรงจำของเรา And within 24 hours, if you review what we have talked about, you will be able to remember better if you review your notes. และถ้าหากภายใน24 ชั่วโมงเรากลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนมานะครับเราจะสามารถจดจำสิ่งที่เรียนรู้นี้ได้ดีขึ้น How many of you know that the best way to learn something is to teach it? และมีใครรู้ว่า
วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้บทเรียนนะครับก็คือเอาเนื้อหาที่เราได้เรียนนั้นไปสอนต่อ So as you are listening to me today, I want you to be thinking, who can I teach this to? และเมื่อท่านกำลังนั่งฟังบทเรียนเหล่านี้อยู่นะครับขอให้เริ่มคิดได้แล้วว่าเราจะนำเนื้อหานี้ไปแบ่งปันไปสอนต่อใครได้บ้าง How would I teach this much better than Luke? ลองคิดดูว่าจะทำยังไงจึงจะสอนได้ดีกว่าที่อาจารย์ลุกทำในตอนเช้าวันนี้ด้วย And if you get into your teacher mode, you will also learn this much better. และเมื่อเราเปลี่ยนสภาพของตนเองนะครับเปลี่ยนโหมดเป็นครูอาจารย์นะครับการเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้จะยิ่งดีมากยิ่งกว่านั่งฟังเฉยๆด้วย And then I need to talk about something else. แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึง How many of you have a cell phone? ใครบ้างมีโทรศัพท์มือถือ Oh, I think all of us have a cell phone. คิดว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ There is a button on our cell phone that we don't know exists. มันมีปุ่มหนึ่งในโทรศัพท์มือถือของเราซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีอยู่ It's called the power button. นั่นก็คือปุ่มปิดไฟนะครับปิดเครื่อง I want to encourage you to either turn your phone off or put it on silent so that you can focus. อยากจะให้ท่านปิดเสียงหรือไม่ก็ปิดเครื่องไปเลยเพื่อว่าเราจะได้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่จะได้ยินได้ฟัง Now, if you want to post on Twitter some of the things you are hearing or post on Facebook or Line, then please keep it on and be posting things to teach other people. ก็ถ้าหากจะเผยแพร่นะครับบทเรียนที่เราได้ยินได้ฟังผ่านทาง Facebook หรือ Twitter ก็ค่อยทำทีหลังนะครับ In the world of business, and I don't know here in Thailand, but I can tell you in America, in the world of business, ในโลกของธุรกิจนั้นนะครับไม่รู้ว่าประเทศไทยเหมือนกันไหมแต่ที่อเมริกาเป็นอย่างนี้ we are losing millions and billions of dollars because of cell phones. หลายคนสูญเสียเงินทองไปมากมายเป็นล้านเป็นพันล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวเพราะโทรศัพท์มือถือ People are no able longer to focus on their work. They're always checking, getting updates. นั่นก็คือคนคอยดูอัปเดตใน Facebook อะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วจิตใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับงานที่เขากำลังทำอยู่ This is a very big concern for CEOs and business owners in America. ตอนนี้ระดับ CEO กับเจ้าของธุรกิจหลายที่กำลังเป็นห่วงเป็นใยนะครับว่าคนงานของเขาไม่จดจ่ออยู่กับการทำงาน And sometimes we come together to learn and to focus and to grow. และบางครั้งเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันเช่นนี้นะครับเราเรียนรู้เพื่อเราจะเติบโตขึ้นในงานในชีวิตของเรา But we're unable to because of our cell phone. That's all I'm going to say. แต่ว่าหลายครั้งก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ก็เพราะว่าเรามีแต่โทรศัพท์มือถือ I want you to see me as a facilitator here today. แล้วก็อยากจะให้อีกด้านหนึ่งก็คืออยากจะให้ทุกท่านนะครับมองดูผมเหมือนกับเป็นผู้ที่มาคอยอำนวยความสะดวกหรือว่าผู้ที่หยิบยื่นบทเรียนให้แก่ท่าน I'm here to simply help you toช่วย I'm here to help ช่วย yeah ครับผมมานี่เป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วยให้ท่านในการเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆไม่ใช่มาสอนซะทีเดียว I don't have all the answers. เพราะว่าผมไม่ได้มีคำตอบสำหรับทุกปัญหาทุกอย่าง And so sometimes with the people beside you, I will give you a chance to discuss what we are talking about. ดังนั้นในช่วงการสัมมนาตลอดทั้งวันนี้บางทีก็อาจจะให้ท่านหันหน้าไปอภิปรายไปพูดคุยกับคนที่อยู่ข้างๆนะครับเพื่อหาคำตอบด้วยกัน And finally, this is my last tip, my last step to make this a successful day. แล้วก็คำแนะนำข้อสุดท้ายนะครับเพื่อให้การสัมมนาของเราวันนี้เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ I want you to lean in and be excited about learning today. อยากจะให้เราทุ่มเทนะครับความรู้สึกของเราเข้ามาอย่างเต็มที่และตื่นเต้นกับสิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกัน If I see you excited to learn, I will become excited to teach. เพราะว่าถ้าหากเราเห็นผู้เรียนนะครับมีความตื่นเต้นที่จะเรียนผู้ที่อยู่ข้างหน้าวิทยากรก็จะมีความตื่นเต้นในการที่จะสอนในการที่จะแบ่งปันยิ่งมากขึ้น Today, I am very grateful for Pastor Rick and for Pastor Prapan. เช้าวันนี้ก็อยากจะขอบคุณสำหรับอาจารย์ริกกับอาจารย์ประพันธ์นะครับ And I know that they speak to many people. เชื่อว่าทั้งสองท่านนี้ก็เป็นวิทยากรหรือไปพูดในหลายที่หลายแห่งมาแล้ว And I know they agree with me that when you come up here to speak and everybody is going to sleep, ก็บางคนก็คิดว่าอาจารย์ลุกมาที่นี่ถ้าพูดแล้วทุกคนก็คงจะนั่งหลับ it's very difficult to communicate. จึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะสื่อสารกัน So I'm here and we're going to have a good time learning together about leadership. แต่จริงๆเมื่อผมมาที่นี่ก็เป็นโอกาสที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันถึงทักษะในการเป็นผู้นำที่ดีขึ้น Amen? อาเมน Amen. Okay. We're about ready to go. พร้อมแล้วนะครับ
Our model today is Jesus of Nazareth. แบบอย่างที่เราจะนำมาพิจารณาในวันนี้ก็คือพระเยซูชาวนาซาเรต And even though Jesus is God, ถึงแม้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า one of the greatest images we have in his leadership is when he gets down on his knees and he washes his disciples' feet. ภาพหนึ่งที่เราเห็นเกี่ยวกับพระเยซูนะครับจดจำอยู่ตลอดก็คือการที่พระองค์คุกเข่าลงล้างเท้าให้พวกสาวก Now this disagrees with many of our models of leadership. อันนี้ก็อาจจะตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของผู้นำในยุคปัจจุบันของเรา We have many leaders who want to be way up high. เราเห็นผู้นำหลายคนซึ่งอยากจะได้รับการยกย่องอย่างสูง They want people to serve them. อยากจะให้ผู้คนปฏิบัติรับใช้เขา But Jesus teaches us that to become great, we must become less. แต่พระเยซูสอนเราว่าการที่เราจะยิ่งใหญ่ได้เราต้องยอมเล็กน้อย Now I understand Thai culture, I understand African culture. This เข้า is very, very difficult in some of our cultural understandings of leadership. ผมเข้าใจวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมแอฟริกันนะครับเรื่องนี้อาจจะตรงกันข้ามกับความคิดของพวกเรามากมาย I was in a church in Uganda one time and the pastor was sitting on a throne on a platform. วันหนึ่งผมไปเทศนาที่ยูกันดานะครับและสีบานคริสตจักรที่ผมไปเยี่ยมนั้นเนี่ยนั่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นบัลลังก์เลยนะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์หน้าเวทีในโบสถ์ Now I believe that we ought to show respect to our leaders. จริงๆแล้วผมเชื่อนะครับว่าเราต้องรู้จักยกย่องให้เกียรติผู้นำของเรา Please do not misunderstand me. อย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้ But what made the king of Thailand great แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยทรงยิ่งใหญ่ในสายตาชาวโลกนั้น He didn't just stay in his palace. ก็เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่อย่างสูงบนพระบัลลังก์ของพระองค์เฉย He came down among his people. ๆแต่พระองค์ได้เสด็จลงมาเยี่ยมเยียนประชาชนอยู่ท่ามกลางประชาชนของพระองค์ He served you in so many ways. พระองค์ปฏิบัติรับใช้ประชาชนของพระองค์ในหลายรูปแบบในหลายทาง Somebody told me 2 or 3 days ago that he started over 4,000 programs in Thailand for the people. ใน2-3 วันที่ผ่านมามีคนเล่าให้ฟังว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้เริ่มโครงการหลวงน่าจะประมาณ 4,000 โครงการนะครับ He was a serving leader. นี่คือผู้นำที่ปฏิบัติรับใช้ Okay, we're going to start with your notes. เอาละนะครับกลับเข้ามาที่เนื้อหาของเรานะครับ Where does leadership begin? การเป็นผู้นำนั้นเริ่มต้นที่ตรงไหน Does it start with leading another person? Does it start with leading an organization? Where does leadership begin? มันเริ่มต้นจากการที่เราไปเป็นหัวหน้าของใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเราได้ตำแหน่งในองค์กรแห่งใดแห่งหนึ่งการเป็นผู้นำเริ่มต้นที่ใด It begins with me, says Joe. That is correct. Leadership begins with me. อย่างที่คุณโจบอกนะครับผู้นำเริ่มต้นที่ตัวเราเองการนำชีวิตของเราเองก่อน So when we look at the life of Jesus, I want to draw your attention to a verse in Hebrews chapter 5 verse 8. อยากจะเมื่อเราพิจารณาดูถึงชีวิตของพระเยซูนะครับอยากจะให้พวกเราสนใจในข้อคัมภีร์ตอนหนึ่งฮีบรูบทที่5ข้อที่8 verse 8 This verse states that even though he was the Son of God, Jesus had to learn obedience by what he suffered. ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าถึงแม้ว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็ยังเรียนรู้ที่จะถ่อมใจโดยการที่พระองค์ทรงเชื่อฟัง Now I'm thinking Jesus is God, he doesn't have to learn anything. ผมก็ในความคิดของผมก็คือพระเยซูเป็นพระเจ้าพระองค์ก็คงไม่จำเป็นต้องเรียนบทเรียนอะไรอีกแล้วใช่ไหม But the Bible very clearly says Jesus had to learn obedience by what he suffered. แต่ว่าพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าพระเยซูจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการยอมทนทุกข์ทรมาน And Jesus had to learn something to become a leader worth following. พระเยซูจำเป็นต้องเรียนรู้บทเรียนบางอย่างเพื่อให้พระองค์เองกลายเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตาม And I believe this is referring to the temptations that Jesus went through in the desert. So I'm going to look at Matthew chapter 4. ซึ่งเรื่องนี้นะครับการที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากและการทดลองนั้นอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 Now we don't know much about Jesus up until he was about age 30. พระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงเรื่องของพระเยซูไว้มากมายนักจนกระทั่ง
พระองค์อายุได้30พรรษา And we know that he led his disciples, his followers, his public ministry was for only about 3 years. และพระองค์ก็ทำการนะครับทำพันธกิจต่างๆนำสาวกของพระองค์ทำพันธกิจในที่สาธารณะเป็นเวลาประมาณแค่3 ปีเท่านั้นเอง I want to ask you, what was Jesus doing in those first 30 years? ดังนั้นอยากจะถามทุกท่านว่าตลอด30 ปีก่อนหน้านั้นพระเยซูไปทำอะไรที่ไหน And before he called his disciples, what happened to Jesus? และก่อนที่จะถึงเวลาที่พระองค์เรียกคนเป็นสาวกของพระองค์เกิดอะไรขึ้นกับพระเยซู He was led into the wilderness, and we're going to look at the 3 temptations. พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูถูกพระวิญญาณทรงนำเข้าไปในถิ่นทุรกันดารซึ่งในนั้นนะครับพระองค์ต้องเผชิญกับการทดลองใจ3 เรื่อง The first temptation was to turn stones into bread. อันแรกก็คือการที่พระองค์ถูกท้าทายให้เสกก้อนหินหรือทำให้ก้อนหินกลายเป็นขนมปัง Have you ever been so hungry that you are walking down the street and you kick the little stones and go, I wish I could turn them into rice? มีใครที่หิวจัดจนขนาดว่าเดินข้างถนนแล้วไปเตะก้อนหินเข้าก้อนหนึ่งแล้วก็มองดูก้อนหินนั้นแล้วบอกว่าแม่อยากจะให้ก้อนหินนี้กลายเป็นข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่ง Anybody ever been that ใคร hungry? เคยหิวขนาดนี้บ้าง No, me neither. ไม่มีใครหิวหนักขนาดนี้ And so I say, I can't relate to that temptation. เราก็บอกว่าโอ้แบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรายังไงเนี่ยรู้สึกเราไม่เคยหิวแบบนี้มาก่อน But maybe there is something much deeper in that temptation that we are missing. อย่าว่าบางทีอาจจะมีบทเรียนบางอย่างแฝงอยู่ในการทดลองใจเรื่องนี้ซึ่งเรามองข้ามไป Many leaders will say, I'm going to use my power, I'm going to use my leadership to get what I want for me. นี่หมายถึงว่าเป็นการท้าทายซึ่งเกิดขึ้นกับผู้นำแม้กระทั่งในทุกวันนี้บอกว่าเขาจะใช้อำนาจใช้ฤทธิ์เดชที่อยู่ในเงื้อมมือของตนเองและบีบบังคับให้ได้อาหารก็ดีผลประโยชน์ใดๆก็ดีตามจุดประสงค์ของเขาตามความต้องการของเขา In business, there are some big companies in America like Enron and WorldCom that use their people for themselves. มีบริษัทใหญ่ๆในอเมริกานะครับอาจจะเป็นบริษัทเทเลคอมบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งในอเมริกาที่ใช้อำนาจเงินของตนเองนะครับบังคับคนงานให้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อประโยชน์ของบริษัท We see many leaders today who use their power, their leadership to get what they want for themselves. They gratify themselves. แม้แต่กระทั่งผู้นำในองค์กรอื่นๆก็เช่นเดียวกันที่ใช้อำนาจหน้าที่ของตนเองบีบบังคับลูกน้องนะครับให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการนี่เรียกว่าเป็นการใช้อำนาจเพื่อตอบสนองต่อตัณหาของตนเอง And Jesus says, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of แต่ God. พระเยซูพูดว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า In other words, the first lesson for us as leaders to learn, a self-leadership lesson, is leadership is not about me. อย่างแรกที่สุดนะครับในการที่เราเรียนรู้เป็นผู้นำตนเองนั่นก็คือว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่เป็นเรื่องของการหาประโยชน์ส่วนตัว My leadership is greater than me. การเป็นผู้นำนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ I will not use my power and my leadership to get what I want for me. เราจะต้องไม่ใช้อำนาจฤทธิเดชที่เรามีอยู่นั้นนะครับเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่เราต้องการ The second leadership temptation. การทดลองใจอย่างที่สองที่เกิดขึ้นกับคนซึ่งเป็นผู้นำ The devil takes Jesus to the top of the temple. มารซาตานได้พาพระเยซูไปอยู่ที่หลังคาพระวิหาร And he says, jump off. และมันก็ท้าทายพระองค์ว่าจงกระโจนลงไปสิ Have you ever been tempted to go to the highest hotel in Chiang Mai and to leap off and be a Superman? มีใครเคยถูกเย้ายวนใจขนาดหนักว่าจะขึ้นไปที่พรพิงหรือที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็จะกระโจนลงมาเคยแบบนี้เคยเจอแบบนี้บ้างไหม Without a bungee cord, without a parachute? โดยที่ไม่ต้องมีเชือกบันจีจัมป์หรือว่าไม่ต้องมีร่มอะไรสักอย่าง If you have been tempted, we will try to hook you up with a counselor. ถ้าใครรู้สึกว่าเดินไปเดินมาแล้วอยากจะกระโดดจากตึกสูงๆคงต้องพาไปพบจิตแพทย์สักหน่อยหนึ่ง So what is the leadership temptation? ความหมายในที่เป็นบทเรียนสำหรับผู้นำจริงๆแล้วเรื่องนี้คืออะไร You know, think about this. The temple is where all the PhDs, the doctors, the scribes, the Pharisees, the Sadducees, they're all gathered at the temple. สถานการณ์จริงๆแล้วสถานการณ์ในพระวิหารตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นที่ชุมนุมของพวกฟาริสี
พวกซาดูสีหรือว่าพวกผู้นำทางศาสนาระดับอาจจะเรียกว่าระดับด็อกเตอร์นะครับ Now Jesus is the Messiah. ส่วนพระเยซูนั้นพระองค์มาเป็นพระเมสสิยา What greater place to come and announce yourself? เป็นสภาพที่น่าเย้ายวนใจมากนะครับถ้าหากพระองค์มาปรากฏตัวในพระวิหารแล้วก็ประกาศตนเองเป็นพระผู้ช่วยให้รอด Jesus said, leadership is not about me. พระเยซูกำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าการเป็นผู้นำนั้นไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตัวของพระองค์ This second leadership temptation is very great for all of us. บทเรียนการท้าทายอย่างที่สองสำหรับผู้นำในข้อนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญของพวกเราทุกคน You have a choice. คือเรามีทางเลือก You can use your God-given gifts, abilities, and talents to make a name for yourself, or you can use them to make your Father famous. นั่นก็คือเราจะสามารถใช้ของประทานพรสวรรค์ตะลันความเก่งสติปัญญาทุกอย่างที่เรามีอยู่เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวเองหรือว่าเราจะใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อถวายเกียรติแก่พระเจ้า As a person of faith, this is what I believe. นี่คือในฐานะที่บุคคลที่ดำเนินในความเชื่อนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง If you are not a person of faith, ถ้าท่านไม่เชื่อในพระเจ้า I want to remind you that you can use your leadership to serve others, to serve a purpose greater than yourself. ผมอยากจะบอกกับท่านว่าถ้าท่านยังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะครับท่านก็สามารถใช้ตำแหน่งในการเป็นผู้นำของท่านนั้นเพื่อรับใช้คนของท่านเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า And if you do, you will have a relational power that is much greater than your positional title power. ถ้าผู้ใดผู้นำคนไหนทำแบบนี้นะครับใช้อำนาจของตนนั้นเพื่อปฏิบัติรับใช้คนของตนเองสุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนที่มีอำนาจในเชิงความสัมพันธ์ที่มากกว่าอำนาจที่ได้มาเพราะตำแหน่งหน้าที่ในการงาน We become a leader worth following when we deny instant gratification, and secondly, we become a leader worth following when we use our gifts, abilities, and talents for a purpose greater than ourselves. เราจะกลายเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตามถ้าหากเรารู้จักใช้อำนาจที่เรามีอยู่นั้นไม่ใช่เพื่อตอบสนองตัณหาและความอยากส่วนตัวของเราเองและไม่ได้ใช้อำนาจเหล่านั้นเพื่อปฏิบัติเพื่อหาผลประโยชน์ของตนเองหรือเพื่อชื่อเสียงของตนเองแต่ว่าเพื่อจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า The third leadership temptation that Jesus faced. การท้าทายอย่างที่3นะครับที่พระเยซูต้องเผชิญในเวลานั้น Satan said to Jesus, "Bow down and worship me, and I will give you the kingdoms of this world." มารซาตานก็บอกกับพระเยซูว่าจงคุกเข่าลงต่อเราและเราจะยกอำนาจเราจะยกราชอาณาจักรทั้งสิ้นของโลกนี้ให้แก่ท่าน Has Satan ever come up to you and tapped you on the shoulder and said, "Bow down to me, worship me, and I will give you the kingdoms"? Has that ever happened to มี you? ใครเคยได้รับการข้อเสนอจากซาตานแบบนี้บ้างไหมมาแตะที่ไหล่เราบอกว่าคุกเข่าลงให้เราสิแล้วเราจะยกโลกนี้ให้ท่านได้ปกครองมีไหม If you are hearing voices, we will have Pastor Rick help you find a counselor. ถ้าใครได้ยินเสียงขนาดนี้นะครับต้องให้อาจารย์ลิกพาไปขับผีนะครับ So when I read that temptation, I think, oh, I can't relate to this. This never happened to me. เวลาผมอ่านการทดลองใจหรือการท้าทายแบบนี้ผมก็คิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกมันไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเรา But is there a temptation that goes much deeper than that? แต่ว่าการทดลองใจการท้าทายที่เกิดขึ้นกับพระเยซูนี้มีบทเรียนที่ลึกกว่าที่ว่านี้ Here's what I think it is. ผมคิดว่านี่คือสาเหตุสำคัญ Take a shortcut to success. ความหมายของเรื่องนี้ก็คือการถูกท้าทายให้เราเลือกทางลัดที่จะไปสู่ความสำเร็จในชีวิต Cheat on your ethics. เช่นเราโกงบ้างนะครับ And if I don't pay my taxes to the government, then I can use that money to maybe bless the church. เราจะบอกว่าถ้าเราเลี่ยงภาษีได้เราก็เอาตังค์ส่วนนั้นไปถวายให้โบสถ์ก็ได้นี่ And sometimes we will do terrible things because we will justify them. We will take shortcuts to success. บางทีเราก็ยอมทำอะไรที่แย่ๆเสียหายมากมายนะครับแล้วก็พยายามกลบเกลื่อนพยายามสร้างความชอบธรรมในเรื่องนั้นแล้วก็ทำให้ตนเองสบายใจและคิดว่าอันนี้แหละคือทางลัดที่จะไปสู่เป้าหมายของชีวิต Jesus came to the earth to bring the kingdoms of this world back to his Father. That's why he came. พระเยซูนะครับเสด็จเข้ามาสู่โลกนี้โดยจุดประสงค์สำคัญก็คือนำราชอาณาจักรของโลกมาถวายแก่พระบิดา And the devil said, "I'll make it very easy for you." และซาตานก็บอกว่า
เรามีทางลัดเรามีทางง่ายๆที่ท่านจะบรรลุเป้าหมายนี้ได้ Here is a contract. นี่คือสัญญา If you bow down and worship me for just 5 seconds, then I will give you the kingdoms of the world. Here is the dotted line. Just send chu, and you are good to go. คือถ้าเพียงแค่เจ้ายอมคุกเข่านมัสการเราแค่5 วินาทีเนี่ยตรงนี้เซ็นตรงนี้เลยถ้าตกลงตามนี้ได้ตามที่เสนอนี้ทุกอย่าง Every once in a while, I remember a few Thai words, and I stick them in. I'm sorry. บางทีพูดไปพูดมาก็คิดถึงคำภาษาไทยออกก็เลยแทรกเข้าไปบ้างนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาฝรั่งนะครับ Send chu นะครับ เซ็นชื่อลงชื่อตรงนี้นะครับ I know นิดหน่อย So in this temptation, what we are seeing is that Jesus said, no, I will not take a shortcut to success. I will not bow down and go with a contract with the devil. สิ่งที่พระเยซูกำลังสอนเราจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือว่าพระองค์บอกว่าไม่เราไม่ยอมรับข้อเสนอนี้เราจะไม่เซ็นชื่อเราจะไม่คุกเข่าลงจะไม่ขอเลือกทางลัดไปสู่ความสำเร็จ Jesus overcame all 3 temptations. พระเยซูเอาชนะการทดลองทั้ง3อย่างนี้ได้ In the final one, he said no to the devil and said, I will take the long, hard road of the cross to accomplish what I have come for. ซึ่งในข้อเสนอครั้งสุดท้ายของมารซาตานนั้นพระเยซูกำลังบอกอย่างชัดเจนว่าไม่เราขอเลือกทางที่ยากลำบากเส้นทางที่ยาวไกลไปสู่ไม้กางเขนเพื่อจะได้รับราชอาณาจักรซึ่งพระเจ้าจัดเตรียมไว้ I am spending the most time on this principle because this is the most important thing about leadership. ผมใช้เวลาตรงนี้มากหน่อยหนึ่งก็เพราะว่านี่คือรากฐานที่สำคัญที่จะสร้างให้เราเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้ If you lead yourself well, you become a leader worth following. เรายังอยู่ในท่อนแรกนะครับที่เขียนว่านำตัวเองคือถ้าเรานำตนเองในเรื่องในชีวิตเหล่านี้ได้ดีเราจะกลายเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตาม How many of you recognize what this is? How many of you recognize what this is? มีใครรู้บ้างว่านี่คืออะไรครับภาพของอะไรครับ Do you have in Thailand? ประเทศไทยมีไหมแบบนี้ No, I don't think so. It's too hot here. คิดว่าอากาศแถวนี้ร้อนเกินกว่าจะมีก้อนน้ำแข็งแบบนี้นะครับ But in my country, Canada, up in the north, we have many icebergs. ในประเทศของผมนะครับทางภาคเหนือเนี่ยมีภูเขาน้ำแข็งอยู่เยอะมากเลย But you only see a little bit of the tip. The iceberg is much bigger underneath. แต่เวลาเราดูจากผิวน้ำเนี่ยนะครับเห็นยอดของมันโผล่ขึ้นมานิดเดียวเล็กนิดเดียวจริงๆแล้วข้างล่างนั้นก้อนใหญ่มาก This is how your leadership is. นี่คือภาพสะท้อนถึงความเป็นผู้นำของเรา If you lead yourself well, you develop your integrity, the character that nobody ever sees underneath the surface, then your iceberg on top, your leadership that is public will be successful. ประเด็นก็คือว่าชีวิตส่วนตัวของเราการเป็นผู้นำในชีวิตส่วนตัวของเรานั้นจริงๆแล้วเป็นเหมือนกับฐานของภูเขาน้ำแข็งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าหากเราทุ่มเทชีวิตตรงรากฐานตรงนี้ดีนะครับยอดของเราที่โผล่ขึ้นมานั้นก็จะประสบความสำเร็จ Your private success will guarantee your public success in leadership. การที่เราประสบความสำเร็จในการเป็นผู้นำในชีวิตส่วนตัวจะเป็นหลักประกันว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตที่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ Right after Jesus led himself and overcame the temptations, he left the wilderness and he went beside the sea where he called his disciples. เพราะว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้หลังจากพระเยซูมีชัยชนะเหนือการทดลองใจพระองค์ก็ออกไปและเดินอยู่ข้างชายทะเลนะครับและได้เริ่มเรียกสาวกของพระองค์ He has no position, no title, but as he comes to these fishermen, he says, "Come follow me, and I will make you fishers of men." พระองค์ไม่มีตำแหน่งอะไรทางสังคมไม่มีตำแหน่งอะไรในหมู่บ้านแต่เมื่อพระองค์เดินอยู่ข้างทะเลนั้นพระองค์ก็เรียกชาวประมง 2-3 คนแล้วบอกว่าจงตามเรามาเถิดเขาเหล่านั้นก็ละทุกสิ่งตามพระองค์ไป Why would they follow him? ทำไมพวกเขาจึงติดตามพระเยซูยอมทิ้งทุกอย่างตามพระเยซูไป They left their financial security. เขาทุกคนทิ้งความมั่นคงทางด้านการเงินของตนเองไว้ They left their family. ทุกคนแม้กระทั่งยอมจากครอบครัวของตนเองไป Because they trusted in Jesus. เพราะว่าเขาไว้ใจในพระเยซู He was somebody worth following. พระองค์เป็นคนที่ควรค่าแก่การติดตาม I have 3 children.
ผมมีลูกชายมีลูกๆ3 คน 2 คนอยู่ที่นี่นะครับที่เชียงใหม่ I had 2 children. They were born here, and now they are all teenagers. เขาเกิด2 คนนะครับเกิดที่เชียงใหม่แต่ตอนนี้ทุกคนโตเป็นวัยรุ่นแล้ว You can pray for me. I need lots of prayer for teenagers. ต้องอธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับเพราะว่าลูกวัยรุ่นนี้ต้องอธิษฐานกันหนักนะครับ Now, when they were very young, they followed me because I was dad. ตอนที่เขายังเล็กอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าสั่งอะไรก็ทำตามเพราะว่าผมมีตำแหน่งเป็นพ่อใช่ไหม But as they get older, do they follow me because they believe in me and trust me? แต่ว่าถ้าเขาโตขึ้นถ้าจะสอนเขาให้เชื่อฟังให้ทำตามคำของพ่อได้นั้นเขาจะต้องไว้ใจว่าพ่อรักและปรารถนาดีต่อเขา At the office, ที่สำนักงาน as a manager, ในฐานะที่เป็นผู้จัดการ when you are in the room, the people will follow you. They will work very hard. เมื่อเรานั่งอยู่ในห้องนั้นนะครับทุกคนที่อยู่ในห้องด้วยกันกับเราก็ทำงานหนักเหลือเกินทำงานดีเหลือเกิน But when you walk out of the office, do they still follow you and work very hard? แต่เมื่อเราเดินออกจากสำนักงานไปเขายังทำงานหนักเหมือนเดิมไหม That depends on whether or not you are a leader worth following. นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจริงๆแล้วเราเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตามหรือไม่ Your position, your title will only take your leadership so far. ตำแหน่งของเรานะครับความเป็นผู้นำทางในองค์กรทางการของเราเนี่ยนะครับจะให้เรามีอำนาจและนำพาองค์กรไปได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น First we lead ourselves, then we lead another. อย่างแรกเราต้องรู้จักนำตนเองให้ดีและจากนั้นเราจะสามารถก้าวไปสู่การเป็นผู้นำคนอื่น And then as we begin to lead other people, we can form them into a team. เมื่อเรานำคนอื่นในชีวิตของเขาได้นะครับนำหลายๆคนเขาก็จะกลายมาเป็นทีมซึ่งเราเป็นผู้นำ And if you study Jesus and his team of disciples, you will see that they are very different. และถ้าหากเราศึกษาดูสมาชิกในทีมในสาวกของพระเยซูเนี่ยแต่ละคนมีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันมาก You can lead very different people if you lead them one-on-one, lead self first, lead another, then you can form them into teams. ถ้าหากแต่ละคนเนี่ยนะครับถ้าหากเรานำแต่ละคนเป็นส่วนตัวและสอนเขาให้รู้จักนำตนเองจากนั้นเราก็รวบรวมพวกเขามากลายเป็นทีมหนึ่งขึ้นมา And if you lead teams very well, then the automatic result is an organization. ถ้าหากเราสามารถนำทีมอย่างนี้ได้ดีสุดท้ายนะครับเราก็จะกลายเป็นองค์กรขึ้นมา I used to think that leadership was about leading me and leading an organization. ผมเคยคิดว่าการเป็นผู้นำนั้นขึ้นอยู่กับเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำตนเองและการเป็นผู้นำองค์กรเป็นหลัก But the leadership journey is you lead self, lead another, lead a teams, and then you can lead an organization. แต่จริงๆแล้วการเดินทางของความเป็นผู้นำนั้นเส้นทางของความเป็นผู้นำนั้นเริ่มต้นจากการที่เรานำตนเองและนำอีกคนหนึ่งจากนั้นก็นำทีมแล้วไปสู่การเป็นผู้นำองค์กร And notice that the arrows go around. จะเห็นว่าลูกศรนะครับมันไหลเวียนเป็นวงกลมอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา You never get off the serving leadership journey. เราจะไม่สามารถออกนอกเส้นทางของการเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้นะครับตรงกลางนั้นเขียนคำว่าการเดินทางของผู้นำและผู้รับใช้นั้นเปลี่ยนเป็นการเดินทางของผู้นำแบบผู้รับใช้ You lead yourself at a higher level. คือเราจะต้องนำตนเองในระดับที่สูงในคุณภาพที่สูง And you lead others in a team and an organization at higher levels as you go around the circle. และเราก็สามารถที่จะนำผู้อื่นและนำทีมได้ในระดับที่สูงเช่นกัน Have you ever taken a stone and thrown it out into a pool of water? มีใครเคยหยิบก้อนหินเล็กๆแล้วก็โยนลงไปในบึงในแม่น้ำบ้าง And that little stone makes a ripple. คือหลังจากที่เราโยนก้อนหินเล็กๆลงไปในน้ำมันก็จะเกิดริ้วคลื่นเป็นวงขึ้นมาใช่ไหมครับ And that ripple makes another ripple. แล้วก็คลื่นวงแรกก็จะส่งผลกระทบให้กลายเป็นคลื่นวงที่สองที่สาม And eventually that little stone will make a ripple all around the outside of the pool. สุดท้ายก้อนหินเล็กๆก้อนเดียวสร้างริ้วคลื่นไปจนกระทบฝั่งของบึงหรือของน้ำบริเวณนั้นได้ I direct an organization called the Reverb Network. ผมเป็นประธานขององค์กรนะครับที่มีชื่อว่า Reverb Network. We develop leaders around the world. ซึ่งองค์กรนี้นะครับเรามุ่งมั่นที่จะสร้างพัฒนาผู้นำขึ้นทั่วโลก And the way we do it is not through a big conference like this. วิธีการที่เราจะสร้างผู้นำนั้นไม่ใช่ว่า
จัดการประชุมใหญ่ๆแบบนี้เสมอไป Now Jesus spoke to large crowds of people. พระเยซูเทศนากับคนจำนวนมากนั้นเป็นเรื่องจริง And there is a place for that. ซึ่งก็มีโอกาสสำหรับเรื่องนั้นด้วย But if you want to develop leaders very well, แต่ถ้าหากเราอยากจะสร้างผู้นำให้ดีจริงๆนั้น you have to go deep with the few to impact the many. เราจำเป็นต้องลงลึกกับคนไม่กี่คนเพื่อจะสร้างเขาให้มีอิทธิพลต่อคนจำนวนมากมายได้ Reverb is the idea of audio waves going out. One wave hits another wave, hits another wave. คำว่า reverb นะครับเราได้แนวคิดมาจากเรื่องของคลื่นเสียงนะครับคล้ายๆกับคลื่นเสียงสะท้อนกังวานนะครับเป็นคลื่นอันหนึ่งซึ่งส่งริ้วคลื่นต่อๆกันไปจนกระทั่งเต็มห้อง And we believe this is how Jesus impacted the entire world. ซึ่งเราเชื่อว่านี่เป็นวิธีที่พระเยซูเป็นกลยุทธ์ที่พระเยซูใช้ในการที่พระองค์ส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลก The number one is he led himself very well. นั่นก็คือเลขหนึ่งนะครับพระเยซูเป็นผู้นำตนเองให้ดีก่อน I only have the English here, not the Thai. ข้าง For บ the น first blank. ข้างบนนั้นนะครับเราเขียนว่าเป็นการนำตนเองนะครับ And then we notice that Jesus led some disciples. จากนั้นพระเยซูก็นำสาวกของพระองค์ And those disciples were called, three of them were Peter, James, and John. มีสาวกวงในนะครับถ้าดูในชีตเราจะเห็นว่าข้างบนนั้นให้เขียนไปว่าพระเยซูนำตนเองนะครับแล้วก็ในบรรทัดถัดมามีเลข3ใช่ไหมนี่คือเขียนว่าสาวกวงในซึ่ง Jesus spent more time with Peter, James, and John than the other 12. พระเยซูจะใช้เวลากับสาวก3คนนี้ประกอบด้วยเปโตรยากอบและยอห์นมากเป็นพิเศษมากกว่าทุกคนในสาวก12 And those three went on to hold very important positions in the early church. และต่อมานะครับทั้ง3คนนี้ก็กลายเป็นผู้นำหลักของคริสตจักรในยุคแรก Who are you developing up close? ใครคือคนที่เรากำลังพัฒนาอย่างใกล้ชิดเป็นส่วนตัว And then who are you developing at the level of the 12? จากนั้นถัดไปเราจะเห็นว่าเลขเป็นเลข12นะครับเขียนลงไปในโน้ตของท่านว่าสาวก12คน Now we know in scripture that Jesus had many more disciples than just 12. เรารู้ในพระคัมภีร์นะครับบันทึกไว้ว่าสาวกของพระเยซูจริงๆมีมากกว่า12 In Luke chapter 9 he sends out the 12. In Luke chapter 10 he sends out the 70. We call them the appointed ones. ในจากลูกาบทที่9นั้นมีการบันทึกถึงสาวก12จากลูกาบทที่10นะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้ตั้งคนอีก70คนออกไปเป็นเหมือนกับผู้ประกาศหรือเป็นมิชชันนารี And then when we get to the book of Acts we get to the early believers. 120 were in the upper room. ในกิจการตอนต้นๆนะครับจะมีบันทึกของสาวกที่อยู่บนห้องชั้นบนรวมทั้งหมด120คนดังนั้นวงถัดมานั้นจะเป็นวงของคน120 And then on the first day of Pentecost Peter preaches and you have 3,000 people join the church. และในวันแรกของในวันเพนเทคอสแรกนั้นนะครับก็เปโตรได้ลุกขึ้นเทศนามีคนรับเชื่อพระเจ้าวันนั้น 3,000 คนเราจะเห็นว่ามันเป็นอีกวงหนึ่งที่ห่างออกมา And then the question mark is all of us here today. We have been influenced because Jesus led himself and led a few people up very well. แล้วก็ในวงสุดท้ายนั้นเขียนเป็นเครื่องหมายคำถามใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็คือพวกเราซึ่งอยู่ในโลกทุกวันนี้ตัวเลขที่ใส่ลงไปนั้นน่าจะมากถึง 2,500 ล้านคนนะครับซึ่งเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าพระเยซูนำตนเองดีและนำสาวกของพระองค์เป็นอย่างดี If you want to lead many people ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำของคนจำนวนมาก you need to lead yourself well. เราต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้นำตนเองให้ดี Lead a few people very, very well. แล้วก็นำคนไม่กี่คน 2-3 คนนะครับเอาให้ดีเป็นพิเศษ And this is how you can change the world. จากจุดเล็กๆเหล่านี้เองที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ In the business world, ในโลกของธุรกิจนั้น there was an Italian man by the name of Pareto. มีชายชาวอิตาเลียนคนหนึ่งชื่อว่าพาเรโต He introduced the 80-20 rule. คนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นผู้แนะนำกฎพาเรโตนะครับคือกฎ 20-80 He introduced this idea that you spend 80% of your time with 20% of your people for the greatest results. เขาบอกว่าถ้าหากเราใช้เวลา 80% ของเรากับคน 20% ในองค์กรเราจะเกิดผลมากเป็นพิเศษ
You can look this up. You can Google it online and discover the Pareto principle. ลองไปพิมพ์ใน Google ดูนะครับว่าหลักการของ Pareto นั้นเป็นยังไง Very famous in business. ซึ่งเป็นหลักการที่มีชื่อเสียงมากในโลกธุรกิจนะครับ But I want to ask you, แต่ขอถามพวกเราทุกคนหน่อยหนึ่ง was that originally with Pareto or was that original with Jesus? He had 3 out of 12, 75%. จริงๆแล้วหลักการอันนี้ค้นพบโดย Pareto หรือว่าเป็นหลักการที่มาจากพระเยซูมากกว่าเพราะว่าพระเยซูทุ่มเทเวลากับคน3คนใน12ซึ่งเท่ากับเป็นประมาณ 25% ของคนทั้งหมดที่พระองค์มีอยู่ We are almost finished with our first session. ในชั่วโมงแรกนะครับเรามาถึงตอนท้ายแล้ว I want to leave you with a few final thoughts. อยากจะฝากข้อคิดบางอย่างไว้ในช่วงนี้ Leadership is about influence. การเป็นผู้นำนั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างอิทธิพลต่อชีวิตคนอื่น Leadership begins with me. I lead myself and I show an example and others begin to follow me. การเป็นผู้นำนั้นเริ่มต้นกับตัวของเราเองและเมื่อเรานำตนเองได้ดีเราก็กลายเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตามเราจึงกลายเป็นผู้นำของคนอื่นได้ John Maxwell once said that his favorite leadership proverb is this. จอห์นแม็กซ์เวลล์ได้กล่าวไว้ว่าสุภาษิตของการเป็นผู้นำที่ท่านชอบมากก็คือ He who thinks he leads but has no followers is simply taking a walk. ใครที่คิดว่าเป็นผู้นำแต่ไม่มีใครเดินตามเลยแบบนี้เขาเรียกว่าไปเดินเล่น You are not a leader unless you have influence and you have people following you. เราไม่เรียกว่าเป็นผู้นำได้จนกระทั่งมีอิทธิพลทำให้คนบางคนเดินตามเราได้ Are you a leader worth following? เราเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตามไหม As we take a break, ในช่วงที่เราพักเบรกนะครับ I have several things I want you to discuss. ผมอยากจะให้พวกเรานะครับเอาบางอย่างไปอภิปรายกันหน่อยหนึ่ง I want you to talk to your friends as you go to break. ตอนที่เราไปทานข้าวเที่ยงนะครับช่วยคุยกับเพื่อนๆของเราตรงประเด็นเหล่านี้ให้หน่อยหนึ่ง Who influenced you the most as you grew up? หนึ่งก็คือข้อหนึ่งนะครับใครในสมัยที่เราเป็นเด็กเนี่ยนะครับใครมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากที่สุด Can you think of somebody who had a negative influence on you? ลองนึกถึงนะครับข้อถัดไปก็คือใครมีอิทธิพลในแง่ลบต่อชีวิตของเรา